สวัสดีครับนิยายเสียงเรื่องนี้มีลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์อะไรบางอย่างเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและผู้แต่งด้วยนะครับขอเชิญรับฟังกันอย่างมีความสุขทุกท่านขอบคุณมากๆครับบทที่2บ้านสกุลหยวนรับหยกจากเขามาแล้วชิงก็ตั้งใจที่จะเก็บหยกชิ้นนั้นไว้กับตัวนางไม่คิดที่จะเอาหยกชิ้นงามนี้ไปขายอย่างที่พูดแต่อย่างใดแต่ที่พูดออกไปเมื่อคู่ก็แค่อยากเห็นปฏิกิริยาของเขาเท่านั้นว่าเขาจะทำเช่นไรทว่าออกมาซื้อเสบียงอาหารเพื่อเตรียมตัวเดินทางไกลก็ไม่ราบรื่นเหมือนหนก่อนคนของหอบุภาสวรรค์ที่เคยไล่จับตัวนางเมื่อครั้งก่อนกลับพบนางเข้าด้วยเหตุนี้ชิงจึงไม่สามารถกลับไปยังบ้านล้างได้อีกโชคดีที่นางวิ่งหนีรอดออกมาจากคนพวกนั้นได้ซึ่งกว่าจะหนีรอดมาได้ก็ทำเอานางถึงก็หอบเหนื่อยอยู่ที่กำแพงนอกเมืองนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วหญิงสาวถึงกับเป่าปากด้วยความโล่งถึงจะหนีคนพวกนั้นพ้นแต่นางก็ยังไม่มีจุดหมายที่แน่ชัดว่าจะหนีไปที่ไหนทิ้งตัวนั่งกอดอกมองท้องฟ้าสีม่วนที่ไร้หิมะชิงก็คิดถึงบ้านของตนขึ้นมานางคิดถึงท่านแม่คิดถึงท่านพ่อคิดถึงทุกคนจนน้ำตาไหลออกมานานมากแล้วที่นางไม่ได้กลับไปยังบ้านเกิดไม่รู้ว่าป่านนี้บ้านสกุลมู่ของนางจะมีสภาพเป็นอย่างไรบ้างผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้นมีกี่คนและคนพวกนั้นยังอยู่ดีมีสุขหรือไม่พอคิดถึงบ้านชิงก็ตัดสินใจที่จะกลับไปบ้านของสกุลมู่สักครั้งอย่างน้อยนางก็ควรกลับไปเยี่ยมป้ายวิญญาณของท่านพ่อท่านแม่และทุกคนก็ยังดีพอได้เป้าหมายแล้วหญิงสาวก็ยังลังเลเพราะเป็นห่วงเจ้าของหยกชิ้นงามแม้คนผู้นั้นจะอาการดีขึ้นตามลำดับและเขาก็ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วถึงอย่างนั้นเขาก็ยังบาดเจ็บต้องใช้เวลาอีกสักระยะถึงจะหายเป็นปกติจะให้นางดูแลเขาอีกเป็นแรมเดือนก็คงไม่ได้ตอนนี้นางเองก็ตกที่นั่งลำบากเต็มทนเอาเถอะยังไงคนผู้นั้นก็เป็นผู้ชายอกสามศอกนางเชื่อว่าเขาต้องหาทางเอาตัวรอดได้แน่นอนนางช่วยเหลือเขามากๆแล้วช่วยเหลือเขาขนาดที่ว่าแทบหมดสิ้นเนื้อประดาตัวยังดีที่มีเศษเงินติดตัวไม่อย่างนั้นนางคงยากจนยิ่งกว่าขอทานโยนความลังเลทิ้งได้แล้วชิงก็ออกเดินทางทันทีไม่ใช่ไม่รู้เส้นทางมุ่งหน้าไปบ้านเกิดแต่ชิงก็อาศัยถามทางเอาออกจากเมืองลั่วซินมาได้นางก็เจอกับกองคาราวานที่ขนสินค้ามาขายในเมืองพอสอบถามแล้วทราบว่ากองคาราวานนี้กำลังมุ่งหน้าไปยังบ้านเกิดของนางชิงจึงขออาศัยติดรถม้าไปด้วยโดยนางได้จ่ายค่าตอบแทนให้กับหัวหน้าคาราวานซึ่งเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่นางมีเรื่องหาเงินไม่ใช่เรื่องยากสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือนางต้องไปให้พ้นจากอำนาจมืดของหุ้ยเหนียงซึ่งเป็นผู้ดูแลหอบุภาสวรรค์ใช้เวลาเดินทางอยู่2 วันนางก็เดินทางมาถึงเมืองหนานชิงแยกย้ายจากหัวหน้าคาราวานแล้วชิงก็จัดการตัดผมมัดรวบแบบผู้ชายรวมทั้งหาผ้ามาพันรัดหน้าอกทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเองจากนั้นนางก็ออกตามหาบ้านของตนเองแม้จะจำที่ตั้งบ้านสกุลมู่ได้แต่หลายปีที่นางจากบ้านไปก็ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปมากซึ่งบ้านตรงหน้านั้นก็ไม่มีเขาเหมือนบ้านหลังเดิมของนางแม้แต่น้อยพอถามคนที่อยู่อาศัยนางก็ได้คำตอบบ้านหลังนั้นถูกรื้อไปนานแล้วไฟไหม้เหลือแต่ซากเท่าฐานสกุลหยวนเลยซื้อที่ดินผืนนี้เอาไว้ใครกันที่ขายที่ดินผืนนี้หรือขอรับชิงดัดเสียงขณะถามเท่าที่รู้จากเฉียนฟงพ่อบ้านจอมโฉดที่เอานางไปขายหอนางโลมคือทุกคนเสียชีวิตหมดแต่นางก็คิดว่าเฉียนฟงคงโกหกและนางก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีผู้โชคดีที่รอดชีวิตแบบนางพ่อบ้านสกุลมู่อย่างไรเล่าอะไรนะรู้คำตอบชิงถึงก็ร้องเสียงหลงเป็นฝีมือของคนผู้นี้อีกแล้วตกใจอะไรไปจะไปไหนก็ไปนายท่านไม่ชอบขอทานพ่อบ้านซึ่งเป็นชายสูงวัยหนวดขาวปากไล่พร้อมทำท่าปิดประตูใส่แต่ชิงก็เสียมารยาทรีบจับขอบประตูเอาไว้ช้าก่อนท่านลุงอะไรของเจ้าอีกพ่อบ้านชักสีหน้าไม่พอใจที่เด็กหนุ่มตรงหน้าแต่เขาสีไม่เข้าเรื่องท่านลุงข้าขอไปหาป้ายบรรพชนได้หรือไม่ถึงจะไม่มีบ้านเหลือแล้วแต่นางก็อยากได้ป้ายบรรพชนไว้ระลึกถึงทุกคนที่จากไปนี่เจ้าหนุ่มข้าก็บอกไปแล้วว่าบ้านสกุลมู่ถูกไฟไหม้มาหลายปีแล้วตอนนี้แม้แต่เท่าฐานก็ไม่มีให้เห็นไม่มีป้ายบรรพชนอย่างที่เจ้าว่าหรอกใส่หัวไปซะมันต้องมีอะไรเหลือบ้างสิหญิงสาวกล่าวเสียงสั่นน้ำตาคอยังไม่ใส่หัวไปอีกถ้าเจ้าไม่ไปข้าจะแจ้งทางการ
คำว่าทางการทำให้ชิงยอมถอดใจนางเดินคอตกห่างออกเมื่อได้ยินเสียงท่านพ่อบ้านกล่าวเช่นนั้นแม้แต่ป้ายวิญญาณของพ่อแม่ก็ไม่มีเหลือให้ดูต่างหน้าชีวิตของนางไม่เหลือใครแล้วจริงๆใช้เวลาอยู่หลายวันกว่าชิงจะทำใจยอมรับชะตากรรมอันน่าเศร้าของตัวเองได้ถึงอย่างนั้นนางก็ยังไม่อาจตัดใจไปจากหนานชิงตอนที่นางนั่งหมดอะไรตายอยากอยู่ข้างทางได้มีคนใจดีให้เศษเงินแกนางอยู่หลายรายซึ่งคำพูดที่แสดงความสมเพชนั้นสร้างความสะเทือนใจให้ไม่น้อยนางได้ยินแต่ก็ไม่คิดโต้ตอบมือดีขาดีหน้าตาก็ดีไม่น่ามาเป็นขอทานเลยนางไม่ได้คิดเป็นขอทานนางแค่อยากอยู่คนเดียวเงียบๆแต่ก็ดีที่มีเงินซื้ออาหารเมื่อสลัดความทุกข์ออกไปและตั้งหลักได้แล้วชิงก็เริ่มต้นออกหางานทำนางจะมานั่งเศร้าจมดิ่งกับอดีตที่ผ่านมาไม่ได้ปากท้องเป็นเรื่องสำคัญกว่าดังนั้นนางจึงอาสาไปเป็นลูกจ้างร้านขายข้าวสารเพื่อแบกข้าวสารแต่งานนี้ก็หนักหน่วงยิ่งนักสำหรับชิงนางตัวเล็กและบอบบางที่สุดในบรรดาคนงานหุ่นล่ำบึกซ้ำยังแรงมดทำงานได้แค่วันเดียวเท่าแก่ก็ถึงก็ไล่นางออกด้วยเหตุนี้นางยังจำต้องถอนตัวเพราะสภาพร่างกายไม่เหมาะสมที่จะทำงานแบกหามพอพักฟื้นร่างกายจนหายปวดเมื่อยแล้วนางก็ออกหางานทำอีกครั้งคราวนี้ชิงได้ไปของานจากเฒ่าแก่โรงเตรียมเล็กๆแห่งหนึ่งที่อยู่ในเมืองได้ทำงานที่โรงเตรียมแม้จะไม่ใช่งานลำบากเท่ากับงานแบกข้าวสารแต่ก็ไม่ใช่งานสบายนางต้องตื่นแต่เช้าเพื่อช่วยเฒ่าแก่เนี้ยตัดเตรียมวัตถุดิบสำหรับปรุงอาหารพอเสร็จจากงานในครัวแล้วนางก็มาเปิดร้านคอยปัดกวาดเช็ดถูโต๊ะรวมทั้งคอยยกอาหารให้แขกที่มาพักนอกจากนี้นางยังต้องคอยสังเกตลูกค้าที่มาพักเพราะเกรงว่าอาจจะเป็นคนของคุ้ยเหนียงที่ส่งตัวมาตามหานางแต่ก็โชคดีที่ไม่มีใครมีพิรุธนางจึงใช้ชีวิตได้อย่างเรียบง่ายงานทุกวันของนางเป็นเช่นนั้นกว่าจะได้พักผ่อนก็เกือบจะย่างเข้าวันใหม่ทุกวันเป็นแบบนี้จนนางเริ่มชินแม้งานจะเหนื่อยแต่ก็ไม่ใช่เรื่องเหนือบ่ากว่าแรงสำหรับนางขอแค่มีอาหารกินมีที่ซุกหัวนอนไม่ต้องเล่ร่อนไร้ที่พักพิงเพียงเท่านี้นางก็พอใจมากแล้วเฒ่าแก่และเฒ่าแก่เนี้ยนั้นใจดีกับนางแม้งานจะหนักแต่นางก็ได้กินอาหารครบทั้ง3 มื้อทั้งสองไม่มีบุตรจึงให้ความเอ็นดูนางเป็นพิเศษยิ่งนับวันลูกค้าก็เพิ่มมากขึ้นลูกค้าที่มาพักนั้นล้วนติดใจขนมที่นางกับเฒ่าแก่เนี้ยช่วยกันทำขึ้นมาด้วยเหตุนี้ชิงจึงต้องทำงานหนักขึ้นตามลำดับแต่นางก็ไม่ย่อท้อแต่ประการใดพอวันตรุษจีนมาถึงทางเฒ่าแก่ก็ให้ปิดร้านเพื่อเฉลิมฉลองงานเทศกาลแล้วเฒ่าแก่ทั้งสองก็ได้ให้อั่งเปานางด้วยเงินหลายตำลึงซึ่งชิงดีใจไม่น้อยถึงอย่างนั้นนางก็ไม่อาจรับเงินจำนวนนี้ไว้ได้เฒ่าแก่เงินนี้มากไปข้าไม่อาจรับไว้ได้ขอรับแม้จะอยู่ร่วมกันมาเป็นแรมปีและนางเห็นโรงเตรียมหลังนี้เป็นเสมือนบ้านอีกหลังแต่ชิงก็ไม่อาจเปิดเผยให้เฒ่าแก่ทั้งสองรู้ว่านางเป็นหญิงทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของนางเองดังนั้นเจ้าของโรงเตรียมจึงรู้เพียงว่านางชื่อชิงเทียนไร้แท้เป็นหนุ่มน้อยพเนจรไร้ญาติขาดมิตรข้าทั้งสองตั้งใจมอบให้เจ้าเก็บเอาไว้เถอะแต่ว่ามันคือน้ำใจจากเรา2 คนขอบคุณเฒ่าแก่ขอบคุณเฒ่าแก่เนี้ยชิงรีบคุกเข่าขอบคุณทั้ง2 คนด้วยความซาบซึ้งใจชิงเทียนตั้งแต่เจ้ามาอยู่กับพวกเราก็ทำให้โรงเตรียมของข้ามีแขกมาพักมากขึ้นตอนนี้พวกเรามีเงินกินใช้ในยามแก่เฒ่าแล้วข้ากับหูหยินวางแผนไว้เมื่อหลายปีว่าจะกลับไปใช้ชีวิตบ้านปลายที่บ้านเกิดอีกเพียงไม่กี่เดือนสัญญาเช่าที่นี่ก็จะหมดลงข้ากับหูหยินต้องไปจากเมืองนี้แล้วอะไรนะชิงรู้สึกเหมือนฟ้าผ่าตรงหน้าทั้งที่ไม่มีเมฆฝนข้ากับหูหยินปรึกษากันแล้วว่าเรา2 คนจะไปคุยกับสกุลหยวนขอต่อสัญญาเช่าที่ดินผืนนี้และเรา2 คนจะให้เจ้าดูแลโรงเตรียมแห่งนี้ต่อไปเจ้าเห็นประการใดคนถูกถามความเห็นถึงกับอึ้งไปพักใหญ่ไม่คิดว่าเฒ่าแก่ทั้งสองจะให้ความเอ็นดูนางมากถึงเพียงนี้ว่าไงล่ะชิงเทียนเฒ่าแก่ชิงเทียนซาบซึ้งในพระคุณของท่านทั้งสองเป็นอย่างมากแต่ข้าโง่เขลาเบาปัญญาทำกิจการไม่เป็นหากไม่มีพวกท่านทั้งสองข้าก็ไม่อยากอยู่ที่นี่ต่อ2 สามีภรรยามองหน้ากันแล้วภรรยาของเฒ่าแก่ฟงก็เอ่ยขึ้นเจ้าสนใจจะไปอยู่กับพวกเราหรือไม่
เฮ้หูหยินชิงเทียนเพิ่งจะเป็นหนุ่มเขายังมีอนาคตที่สดใสข้าคิดว่าเราควรจะพาชิงเทียนไปฝากเป็นบ่าวที่สกุลหยวนจะดีกว่ากล่าวกับภรรยาแล้วเท่าแก่ฟงก็หันมากล่าวกับชิงเทียนยังมีอีกทางนะหากเจ้าไม่อยากอยู่ที่นี่ยังมีอีกที่ที่งานสบายที่ไหนหรือขอรับที่สกุลหยวนที่นั่นมีงานมากมายและเป็นงานที่สบายกว่านี้ซ้ำยังได้ค่าตอบแทนดีเจ้าสนใจหรือไม่เพราะคำว่าสกุลหยวนจึงทำให้ชิงชิงลังเลหากได้เป็นบ่าวรับใช้ที่นั่นก็เท่ากับนางได้กลับไปบ้านตนเองจริงอยู่ว่าบ้านหลังเดิมถูกไฟเผามอดไหม้ไปแล้วและที่ดินก็เปลี่ยนผู้ครอบครองแต่ผืนดินตรงนั้นก็ยังเป็นผืนดินผืนเดิมที่นางคุ้นเคยผูกพันไม่ต้องรีบตอบข้าตอนนี้หรอกเจ้ายังมีเวลาคิดอีกหลายเดือนขอรับตอบเสียงเรียบไม่บอกอารมณ์ใดๆชิงชิงก็เก็บเรื่องนี้ไปคิดทบทวนแต่คิดอย่างไรนางก็คิดไม่ตกเพราะไม่รู้ด้วยว่าจะจัดการชีวิตของตัวเองอย่างไรนางไม่มีญาติมิตรที่ไหนอีกอย่างผู้ที่สังหารครอบครัวนางยังมีอิทธิพลในเมืองนี้ดังนั้นนางต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังหากคนผู้นั้นมาพบเจอนางเข้านางคงต้องระเหตุระเหเล่ร่อนไปหาที่อยู่ใหม่อีกครั้งวันเวลาช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นเพียง2 เดือนเฒ่าแก่กับเฒ่าแก่เนี้ยก็เริ่มเก็บข้าวของทยอยส่งกลับไปยังบ้านเกิดไม่นานโรงเตรียมที่เคยเปิดต้อนรับผู้คนก็ปิดตัวลงวันสุดท้ายเฒ่าแก่ฟงก็ถามความสมัครใจของชิงชิงอีกครั้งซึ่งหลังจากคิดทบทวนดูแล้วและเห็นว่าไม่มีหนทางที่ดีกว่านี้ชิงชิงจึงตกลงใจไปเป็นบ่าวรับใช้ของบ้านสกุลหยวนทั้งนี้ก็เพื่อตัวนางเองและเพื่อรับความเมตตาจากเฒ่าแก่ทั้งสองแม้จะรู้ว่าเสี่ยงอันตรายเกินไปแต่นางก็เลือกที่จะเสี่ยงเพราะไม่อยากใช้ชีวิตเล่ร่อนไร้จุดหมายอีกประการนางอยู่ในคาบของเด็กหนุ่มคงไม่มีใครจำนางได้หรอกพอเฒ่าแก่ฟงพานางไปฝากทำงานที่บ้านสกุลหยวนท่านหยวนก็รับนางไว้อย่างง่ายดายและสั่งให้คนจัดเตรียมห้องพักให้นางทันทีชิงเทียนข้ากับหูหยินไม่อยู่แล้วเจ้าจงว่านอนสอนง่ายแล้วอย่าทำให้ข้ากับหูหยินเสียหน้าล่ะเฒ่าแก่ฟงสั่งกำชับราวกับส่งบุตรสาวออกเรือนก็ไม่ปานขอรับข้ากับท่านพี่ต้องออกเดินทางแล้วหากมีโอกาสได้ผ่านไปแถวนั้นเจ้าอย่าลืมไปแวะเยี่ยมข้ากับท่านพี่บ้างนะชิงเทียนขอรับเฒ่าแก่เนี้ยชิงชิงตอบรับดวงตาร้อนเผามีหยาดน้ำตามาคอแล้วนางก็คุกเข่าคารวะผู้มีคุณอีกครั้งบุญคุณของท่านทั้งสองข้าจะไม่มีวันลืมลุกขึ้นข้าทั้งสองไม่ได้มีบุญคุณอะไรกับเจ้าอยู่กับเราก็ช่วยเราไว้ไม่น้อยเอาล่ะข้าต้องเดินทางแล้วข้าขอให้เจ้าโชคดีเฒ่าแก่กับเฒ่าแก่เนี้ยก็เช่นกันเฒ่าแก่ตบไหล่บางพลางยิ้มอบอุ่นข้ากับหูหยินต้องเดินทางแล้วรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยขอรับล่ำลาท่านผู้มีพระคุณทั้งสองแล้วชิงชิงก็มารายงานตัวกับท่านพ่อบ้านสกุลหยวนคนผู้นี้มีนามจี้จงเป่านิสัยเจ้าระเบียบวางตัววางอำนาจไม่ชอบสุงสิงกับบ่าวไพร่ในบ้านและค่อนข้างดูถูกคนพอเจอหน้านางอีกครั้งท่านพ่อบ้านก็มองนางตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าซ้ำยังเบ้ปากรูปร่างบอบบางอ้อนแอนราวอิสตรีแบบนี้จะทำงานหนักได้เหรอเจ้าหนูให้เป็นเด็กเลี้ยงม้าจะทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ข้าทำงานได้ทุกอย่างขอท่านพ่อบ้านเมตตาข้าด้วยแม้จะถูกสบประมาทแต่แรกแต่ชิงชิงก็ไม่สนใจนางรีบฝากเนื้อฝากตัวกับท่านพ่อบ้านจงเป่าเป็นอันดับแรกดูว่าคนผู้นี้จะไม่ค่อยชอบขี้หน้านางสักเท่าไหร่แต่ท่านพ่อบ้านก็จำต้องหางานให้นางตามคำสั่งของท่านหยวนแน่ใจนะว่าเจ้าทำงานได้ทุกอย่างขอรับชิงชิงตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นพ่อบ้านหลีตาลงตัดฟืนหาบน้ำเลี้ยงม้าเจ้าทำได้ใช่ไหมข้าย่อมทำได้แล้วเทกระโถนล่ะเจ้าทำได้ไหมหญิงสาวกัดริมฝีปากล่างไว้ก่อนจะพยักหน้าน้อยๆข้าทำได้ดีเช่นนั้นข้าจะให้เจ้าคอยเทกระโถนให้กับท่านผู้เฒ่ากับเลี้ยงม้าแม้จะไม่ชอบใจกับหน้าที่การงานที่ได้รับมอบหมายแต่ชิงชิงก็ปฏิเสธไม่ได้ทำก็ทำอยู่ที่สกุลหยวนเป็นบ่าวรับใช้ยังไงความเป็นอยู่ก็น่าจะดีกว่าการเป็นคนเล่ร่อนไร้ที่ซุกหัวนอนตำแหน่งบ่าวรับใช้ในบ้านสกุลหยวนก็ไม่ต่างอะไรกับเด็กในโรงเตรียมแต่ดีตรงที่นางไม่ต้องไปเจอคนแปลกหน้าเหมือนตอนอยู่ในโรงเตรียมนั่นหมายความว่านางจะสะดวกหลบซ่อนตัวจากคนของหอบุพภาสวรรค์ได้มากกว่า
ทว่าชิงยังต้องตื่นเช้าทุกวันเพื่อมากวาดใบไม้ในสวนพอเสร็จงานแล้วนางก็นำกระโถนอึของท่านผู้เฒ่าหยวนไปทิ้งและล้างทำความสะอาดพอเสร็จงานตรงนั้นนางก็ไปทำงานที่คอกม้าต่อท่านหยวนเป็นคนที่ชอบม้าเป็นชีวิตจิตใจดังนั้นพื้นที่กว้างหลังบ้านจึงถูกทำเป็นคอกม้ารวมทั้งมีสนามหญ้าให้ม้าได้วิ่งออกกำลังกายนางค่อนข้างพอใจที่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ตรงนี้งานดูแลม้าไม่ใช่งานยากซ้ำยังไม่ต้องวุ่นวายกับบ่าวรับใช้ในเรือนที่คอยชิงดีชิงเด่นและทำงานเอาหน้านอกจากนี้นางยังไม่ต้องออกไปไหนไม่ต้องวุ่นวายกับโลกภายนอกอยู่ส่วนนี้ไม่มีสาวใช้มาวุ่นวายจะมีก็แต่บ่าวชายอีก2 คนที่ได้รับหน้าที่ดูแลม้าเช่นนางจากการที่ทำงานให้บ้านสกุลหยวนมา3 เดือนเต็มนางก็พอรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบ้านสกุลหยวนมากขึ้นคนของสกุลหยวนนั้นเป็นตระกูลร่ำรวยรุ่นท่านทวดเคยเป็นขุนนางรับใช้ราชสำนักมาก่อนแต่หลังๆลูกหลานก็หันไปเอาดีทางด้านการค้ากันหมดนอกจากนี้นางยังรู้อีกว่าที่สกุลหยวนยังมั่งคั่งมีหน้ามีตามีชื่อเสียงเป็นเพราะสกุลหยวนได้สู่ขอลูกสาวขุนนางถอยนามชัวกัวเต๋อซึ่งอยู่เบื้องหลังการตายของครอบครัวนางมาเป็นสีสะใภ้แล้วนางก็รู้อีกว่าหลังจากให้กำเนิดบุตรสาวหน้าตาน่ารักน่าชังแล้วคุณหนูสกุลชัวก็เสียชีวิตลงส่วนบุตรสาวซึ่งเป็นคุณหนูน้อยนามหยวนลั่วนั้นตอนนี้มีวัยไล่เลี่ยกับนางเท่าที่ได้ยินสาวใช้ซุบซิบนินทาเจ้านายอยู่บ่อยครั้งนางก็ได้รู้ว่าคุณหนูลั่วนั้นมีคู่มั่นอยู่แล้วและคนผู้นั้นก็คือท่านอ๋องน้อยแห่งวังบุรพาเขามีนามว่าอ้ายเอี้ยนถงอดีตคู่มั่นของนางนั่นเองช่างเป็นความบังเอิญที่เหมือนถูกจับวางแต่มันก็เป็นไปเพราะลิขิตแห่งโชคชะตาตอนรู้เรื่องนี้นางก็รู้สึกสะเทือนใจไม่น้อยเป็นความอิจฉาในวาสนาอันสูงส่งของคุณหนูลั่วแต่นางก็พยายามปัดความคิดนี้ออกไปนางหมดสิ้นทุกอย่างแล้วและนางก็ไม่ใช่คุณหนูมู่ชิงคนเดิมถึงอย่างไรนางก็ไร้วาสนาต่อคนผู้นี้แล้วเอาเถอะนางไม่ได้ผูกพันรักใคร่กับท่านอ๋องน้อยแม้แต่หน้าตาของอดีตคู่มั่นนางก็จำไม่ได้เพราะตอนที่ได้พบเขาในตอนนั้นนางอายุน้อยมากนักนางจึงไม่อยากเก็บเรื่องที่ผ่านไปแล้วมาใส่ใจแต่เรื่องที่นางบังเอิญรู้มากับน่าสนใจกว่านั้นนั่นคือคุณหนูลั่วนั้นไม่ได้ยินดีกับการมั่นหมายแม้แต่น้อยนางถูกจับมั่นเพราะผู้ใหญ่เห็นสมควรนอกจากนี้คุณหนูลั่วยังมีชายในดวงใจอยู่แล้วเพียงแต่นางไม่รู้ว่าคนผู้นั้นเป็นใครช่างเถอะนี่ไม่ใช่เรื่องของนางรู้มากไปก็ลบสมองเสียเปล่าๆระหว่างอาบน้ำแปรงขนให้ม้าอยู่นั้นจี้ชางฟู่หรือพี่ฟู่ที่นางเรียกก็เดินเข้ามาหาพร้อมกับเอากระบวยน้ำโขกหัวนางโอ้ยโขกหัวข้าทำไมชิงทำหน้ายุ่งหันไปโวยวายแต่นางก็ได้เห็นรอยยิ้มของคนขี้แกล้งหมั่นไส้คุณขยันข้าเห็นเจ้าอาบน้ำให้ม้าแทบจะทุกวันก็ท่านพ่อบ้านสั่งให้ข้าดูแลม้าให้ดีใครเขาอาบน้ำม้าทุกวันกันเล่าอาทิตย์ละครั้งก็พออาบน้ำมากไปเดี๋ยวม้าจะไม่สบายเหรอข้าไม่รู้ไม่เห็นมีใครบอกชิงหน้าจ่อยข้าก็บอกเจ้าอยู่นี่ไงเจ้าบื้อว่าแล้วคนมือไวก็ใช้กระบวยตักน้ำโขกหัวคนที่ตัวเล็กกว่าอีกครั้งโอ้ยทำข้าอีกทำไมหญิงสาวถามเสียงเขียวพางเอามือลูบหัวแล้วย่นจมูกใส่คนตัวโตที่ชอบหยอกล้อนางอยู่เป็นประจำเขกให้เจ้าจำขึ้นใจไงล่ะไปจะไปไหนก็ไปชิงได้แต่อมลมป่องแก้มแล้วเดินห่างออกมาจี้ชางฟู่เป็นลูกชายเพียงคนเดียวของพ่อบ้านจงเป่าเขาโตกว่านางหลายปีแม้จะเป็นบ่าวรับใช้สกุลหยวนซ้ำยังเป็นลูกชายของจงเป่าแต่ชางฟู่ก็นิสัยดีซึ่งต่างจากผู้เป็นพ่อลิบลับชางฟู่หน่วยก้านดีรูปร่างหน้าตาหล่อเหลานอกจากนี้เขายังขยันขันแข็งมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แม้เขาจะชอบแกล้งชอบหยอกล้อนางอยู่เป็นประจำแต่คนผู้นี้ก็ดีต่อนางมากซึ่งผิดกับพ่อบ้านจงเป่าผู้เย่อหยิ่งมากนักก็ไม่รู้ทั้งสองคนนี้เป็นพ่อลูกกันได้อย่างไรนิสัยใจคอถึงได้ต่างกันมากนางเองแม้จะเคยมีพี่น้องแต่นางก็สูญเสียพวกเขาไปหมดจากเหตุการณ์ไฟไหม้ในครั้งนั้นด้วยเหตุนี้นางจึงอยู่ตัวคนเดียวอย่างโดดเดี่ยวมาโดยตลอดพอได้อยู่ใกล้ชิดกับคนผู้นี้ก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจนักแม้จะเป็นเวลาสั้นๆเพียงไม่กี่เดือนที่ได้พบเจอกันแต่นางก็นับถือชางฟู่ประหนึ่งพี่ชายของตนเอง
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ตามฟังจนจบขอความกรุณาอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์อะไรบางอย่างเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและผู้แต่งด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ